เมื่ออนาคตสะท้อนในปัจจุบันวงการสงฆ์กับสัญญาณเตือนที่แม่นยำวันนี้เราจะกลับมาพูดถึงบุคคลที่เราทุกคนคุ้นเคยกันดี นั่นคือหมอปลายพรายกระซิบผู้ที่มักจะนำสารจากโลกวิญญาณมาถ่ายทอดเป็นคำทำนายที่น่าขนลุกและหลายครั้งก็เกิดขึ้นจริงจนยากที่จะปฏิเสธได้และในวันนี้คำทำนายที่หมอปลายเคยกล่าวไว้ถึงวงการสงฆ์กำลังเป็นที่พูดถึงอย่างกว้างขวางอีกครั้งหลังเกิดเหตุการณ์ที่สั่นคลอนความศรัทธาของพุทธศาสนิกชนอย่างต่อเนื่องหากเราย้อนกลับไปในช่วงปลายปี 2567 ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่หมอปลายได้ออกมาให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับสถานการณ์ในอนาคตเธอบอกว่าปี 2568 จะเป็นปีที่เต็มไปด้วยความผันผวนทั้งภัยพิบัติและความวุ่นวายทางการเมืองแต่หนึ่งในคำทำนายที่สำคัญที่เธอย้ำเตือนเป็นพิเศษคือเรื่องของข่าวใหญ่ที่จะเกิดขึ้นในวงการสงฆ์หมอปลายได้เปรียบเทียบความรุนแรงของข่าวนี้ว่าจะเป็นระดับโหดระดับร้อยเลยทีเดียวซึ่งหมายถึงข่าวที่จะสร้างแรงกระเพื่อมและความตกใจให้กับสังคมอย่างมหาศาลเธอระบุอย่างเจาะจงว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับพระชื่อดังมั่วสีกาซึ่งจะนำไปสู่ความเสื่อมเสียครั้งประวัติการณ์ของพระพุทธศาสนาในประเทศไทยและอย่างที่ท่านผู้ชมทุกท่านได้เห็นและรับทราบกันดีตลอดหลายเดือนที่ผ่านมาวงการผ้าเหลืองต้องเผชิญกับมรสุมข่าวเฉาอย่างไม่ขาดสายซึ่งดูเหมือนจะสอดคล้องกับคำทำนายของหมอปลายอย่างน่าเหลือเชื่อกรณีที่โด่งดังที่สุดคงหนีไม่พ้นเรื่องราวที่สื่อสังคมออนไลน์ขนานนามว่าสีกาก๊อปซึ่งเป็นคดีความที่เกี่ยวข้องกับพระสงฆ์ชั้นผู้ใหญ่รูปหนึ่งที่ถูกกล่าวหาว่ามีพฤติกรรมไม่เหมาะสมกับสีกาจนนำไปสู่การตั้งคณะกรรมการสอบสวนและท้ายที่สุดก็มีการดำเนินการตามกฎของสงฆ์ซึ่งสร้างความผิดหวังและตั้งคำถามให้กับพุทธศาสนิกชนเป็นจำนวนมากแต่ไม่ใช่แค่กรณีเดียวเท่านั้นเรายังคงเห็นข่าวการกระทำผิดวินัยสงฆ์ของพระสงฆ์อีกหลายรูปปรากฏตามหน้าสื่ออย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพฤติกรรมที่ไม่สำรวมการยุ่งเกี่ยวกับอบายมุขหรือแม้กระทั่งการทุจริตซึ่งทั้งหมดนี้ล้วนแล้วแต่กัดเซาะศรัทธาของพุทธศาสนิกชนให้ลดน้อยลงไปทุกวันสิ่งที่น่าสนใจคือหมอปลายเคยเน้นย้ำว่าข่าวเช้าเหล่านี้อาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของปัญหาที่แท้จริงในวงการสงฆ์ซึ่งอาจสะท้อนให้เห็นถึงปัญหาเชิงโครงสร้างหรือการจัดการที่ไม่รัดกุมภายในองค์กรสงฆ์เองซึ่งหากไม่ได้รับการแก้ไขอย่างจริงจังก็อาจนำไปสู่ความเสื่อมด้อยที่รุนแรงกว่านี้ในอนาคตคำทำนายของหมอปลายจึงไม่ได้เป็นเรื่องเหนือธรรมชาติแต่เป็นเหมือนกระจกสะท้อนให้สังคมได้เห็นถึงปัญหาที่ซุกซ่อนอยู่และกระตุ้นให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องทั้งคณะสงฆ์ภาครัฐและพุทธศาสนิกชนได้ตระหนักถึงความสำคัญของการปกป้องพระพุทธศาสนาให้คงความบริสุทธิ์และเป็นที่พึ่งทางใจได้อย่างแท้จริงในฐานะพุทธศาสนิกเราทุกคนมีบทบาทสำคัญในการช่วยกันทำรงรักษาพระพุทธศาสนาให้มั่นคงการไม่เพิกเฉยต่อสิ่งที่ไม่ถูกต้องการส่งเสริมพระสงฆ์ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบและการให้กำลังใจผู้ที่พยายามรักษาศาสนาคือสิ่งที่เราสามารถทำได้เพื่อให้ทำนายที่อาจไม่เป็นที่พึงประสงค์นี้ไม่ได้เกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์แบบในอนาคต